ต้องเปิดหน้าต่างเครื่องบินเวลาเครื่องขึ้นหรือลงด้วยนะเหตุผลข้อแรกก็คือผู้ที่อยู่ในเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นลูกเรือหรือผู้โดยสารเองจะได้มองเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากภายนอกค่ะข้อที่2ก็คือเวลาเครื่องขึ้นหรือลงเนี่ยจะมีการดับไฟดังนั้นการเปิดหน้าต่างก็จะทำให้มีแสงไฟพอช่วยได้รวมไปถึงเวลาเกิดเหตุการณ์ผิดปกติภายนอกจะได้มองเห็นภายในว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าขึ้นเครื่องบินถ้าหากว่าเครื่องขึ้นหรือลงก็อย่าลืมเปิดหน้าต่างกันด้วยนะคะว่าแต่ทำไมหน้าต่างเครื่องบินต้องมีลักษณะโค้งมนแบบนี้ใครรู้เม้นบอกทีค่ะ